สวัสดีค่ะมีนาเองค่ะเดี๋ยววันนี้มาชวนทำขนมปังนุ่มๆกันนะคะตัวนี้มีนามีเทคนิคนะคะมีความจงใจทำยังไงให้เขานุ่มสำหรับมือใหม่ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะนุ่มๆแบบนี้จ้าและเทคนิคการนวดนะคะนวดยังไงให้แป้งเนียนเร็วแต่ว่านวดแป๊บเดียวจ้ะเราจะมีนมนะคะนมจืด1ถ้วยตวงกับอีกเศษ1/4ถ้วยตวงนี่แบบนี้นะคะจะทำได้ทั้งหมด9ชิ้น1ถ้วยตวงกับอีกเศษ1/4ถ้วยตวงแพ้นมก็ใช้เป็นน้ำนมธัญพืชอื่นๆได้เช่นเดียวกันน้ำตาลทรายค่ะเหมือนเดิมอย่าไปซีเรียส3ช้อนโต๊ะอยากได้ขนมปังที่มีรสชาติใครเป็นเบาหวานก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลลงไปก็ได้ค่ะตัวนี้ไม่ซีเรียสแต่ใส่ไปนิดนึงใส่ไป1ช้อนชาเพื่อที่เราจะพรูฟยีสต์ค่ะส่วนตัวยีสต์เนี่ยนะคะมีนาจะใส่ไปประมาณ2ช้อนชาเหมือนเดิมนะ2ช้อนชานะยีสต์ตัวนี้ใช้ดีมากนะคะมีนาบอกเลยเป็น instant dry yeast แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันวันนี้จะทำไปด้วยความรวดเร็วเพราะว่าแม่สามีจะมาต่อด้วยแป้งค่ะแป้งเนี่ยเราใช้แป้งขนมปังก็ได้ถ้าใครเป็นมือใหม่นะแนะนำให้ใช้แป้งขนมปังแต่ว่าถ้าใครใช้เป็นแบบว่าอยู่เมืองนอกค่ะแป้งขนมปังยากใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์แบบมีนาก็ได้ค่ะไม่ได้ร่อนด้วย1ถ้วยตวงนะคะแล้วก็2ถ้วยตวงใส่ไป3ถ้วยตวงก่อนในระหว่างที่เราใส่แป้งนะคะเราจะใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนชาครึ่งแล้วเราก็รวบส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันใครอยากทานน้อยนะคะก็หารสูตรได้แต่ตัวนี้คือเราใส่ไส้อะไรก็ได้หรือเราจะไม่ใส่เลยก็ได้ทานเป็นอาหารเช้าทานคู่กับแยมครีมชีสหรือทำเป็นแซนด์วิชก็ได้ค่ะนี่มันจะเป็นแบบนี้แล้วก็แค่ใช้ช้อนเนี่ยนะคะรวบๆเขาก่อนพอเรารวบแป้งเขาได้ที่แล้วนะคะแบบนี้นิดเดียวไม่ต้องอะไรเยอะแยะเราก็จะใส่เนยค่ะเนยละลายมีนาใช้เนยจืดถ้าใครใช้เนยเค็มตัดเกลือทิ้งไปเลยนะคะเกลือที่ใส่ก่อนหน้านั้นประมาณ1ช้อนชาครึ่งอ่ะ1 2 3ใส่ไปประมาณ3ก่อนเสร็จแล้วเราก็ลวกค่ะลวกใช้ช้อนเนี่ยลวกแป้งมีนาบอกว่ามีนาจะบอกว่ามีนาลืมใส่ไข่จริงๆแล้วจะต้องใส่ไข่นะคะลืมไข่ไก่ค่ะใส่ไปในนมเลยก็ได้นะในส่วนผสมของเหลวอ่ะมีนาลืมไข่ไก่2 ฟองค่ะเบอร์2นะคะจะอุณหภูมิห้องหรือจะเย็นก็ได้แล้วเราก็ใส่ลงไปแบบนี้เราจะเหลือไว้นิดนึงนะเหลือไข่ไว้นิดนึงเอาไว้ทาหน้าขนมปังแบบนี้นะคะเหลือไว้หน่อยนึงนะเมื่อกี้ว่าทำไมแป้งมันแห้งนะคะเราก็นวดค่ะคือเราแค่รวบส่วนผสม ขอโทษนะแล้วก็รวบส่วนผสมเนี่ยค่ะให้เขาเข้ากันถ้าลืมใส่ตอนยีสต์ยังไม่ขึ้นตอนยีสต์ยังไม่ขึ้นฟูเนี่ยมันใส่ลงไม่ได้แต่ว่าถ้าทำเสร็จแล้วยีสต์ขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วเหมือนกับว่าเราพักขนมปังไว้แล้วรอบนึงขนมปังขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วแล้วจะมาใส่เพิ่มนี่ใส่ไม่ได้นะเดี๋ยวเราก็นวดค่ะถึงว่าปกติแป้งมันต้องใส่ประมาณ3ถ้วยตวงครึ่งแป้งมันจะนวดง่ายค่ะมันจะนวดไม่ยากเราก็ใช้มือเนี่ยรวบทำอย่างนี้ตลอดเวลาถ้าใครแป้งเหลวเกินไปนะคะนวดไม่ได้สามารถเติมแป้งได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยแป้งอาจจะเหลวเกินไปฉันนวดไม่ได้เติมไปอีกสัก1ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะเอาให้มันประมาณเนี้ยเนี่ยค่ะเราก็นวดแบบนี้ให้แป้งเขาพอเข้ากันนะคะเสร็จแล้วเราจะใช้เทคนิคพักแป้งคราวนี้มีนาจะพักแป้งไว้ประมาณ15นาทีแล้วมีนาจะมานวดอีกทีนะคะมันจะได้นุ่มขึ้นแต่ว่าถ้าใครมีเครื่องนวดเนี่ยสามารถนวดยาวไปได้เลยค่ะประมาณ10 ถึง 15นาทีนะคะ15นาทีผ่านไปแล้วนะคะวัยมันโกหกใช่ไหมเห็นไหมว่าแป้งไม่ค่อยขึ้นเลย ขอโทษนะ อากาศมันเปลี่ยนเราจะ
เทเนยละลายลงไปที่มือค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะหรือจะใช้น้ำมันพืชก็ได้นะคะน้ำมันพืชเนี่ยเราจะใช้น้ำมันรำข้าวน้ำมันข้าวโพดน้ำมันเขาเรียกว่าน้ำมันอะไรก็ได้ยกเว้นน้ำมันปาล์ม น้ำมันปาล์มเนี่ยค่ะมันหนักเราก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรวบอีกสักพักสัก 3-4 นาทีแบบนี้ค่ะก็คือให้แป้งเนี่ยเขาเนียนขึ้นเพราะว่าหลังจากที่เราพักแป้งแล้วแป้งเขาจะยืดหยุ่นได้เราก็จะนวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะนวดจนแป้งได้เนื้อแบบนี้เสร็จแล้วมีนาก็จะทาด้วยน้ำมันค่ะน้ำมันหรือเนยละลายก็ได้อีกนิดนึงเท่านั้นเองแล้วก็พักแป้งแบบนี้ถ้าเมืองไทยนะคะพักแป้งประมาณ30นาทีนะหรือว่าให้แป้งเขาขึ้นประมาณเท่าตัวครึ่งอะค่ะถ้าเมืองนอกอาจจะพักประมาณ1ชั่วโมงเพราะว่าอากาศมันหนาวมากนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาแบ่งขนมปังกันค่ะขึ้นแบบสวยงามมากมีนาลืมกดวิดีโอนะคะหลังจากที่เราพักแป้งเรียบร้อยแล้วแบ่งออกเป็น9ก้อนค่ะเสร็จแล้วเราก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆธรรมดาแบบนี้แล้วเราก็หาผ้าคลุมไว้นะคะกันแป้งแห้งหยิบก้อนแรกค่ะที่เราทำไว้ออกมาโรยแป้งนิดนึงคว่ำเขาค่ะแล้วเราก็รีดให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นี่ความยาวประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้เป็นตรงนี้ค่ะเก็บตะเข็บทำแบบนี้ให้ครบอันทุกอันเดี๋ยวเราพักแป้งไว้15นาทีนะคะพักไว้แบบนี้เลยหลังจากที่เราพักแป้งไว้15นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หยิบไอ้อันที่อืดๆเนี่ยค่ะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็จับหงายแบบนี้แล้วก็คลึงปลายให้เล็กลงเท่านั้นเองนี่ตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้นนี่เราก็ทำแบบนี้ม้วนค่ะอยากใส่ไส้อะไรก็ใส่นะเท่านี้เห็นไหมคะแล้วก็ไปวางค่ะบนถาดที่ทาด้วยไขมันไม่ว่าจะเป็นเนยนะคะหรือว่าน้ำมันก็ได้หรือว่าบนถาดที่รองด้วยกระดาษไขขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะได้12ชิ้นถ้าแป้งแห้งนะคะใช้ฟอกกี้ฉีดน้ำฉีดหน่อยนะคะให้เขามีความแบบชุ่มชื่นนิดนึงเดี๋ยวเราพักแป้งค่ะให้เขาขึ้นเป็น2เท่าหาพลาสติกคลุมไว้ก็ได้แต่ว่าเผอิญพลาสติกมีนาหมดก็เลยคลุมไว้แบบนี้นะคะแม่สามีมาแล้วค่ะเอาค่ะอุ่นเตาอบที่ไฟ180องศานะคะไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมเป็นไงนุ่มชัวร์ทาไข่นะคะที่เราแบ่งเอาไว้ผสมน้ำนิดนึงด้วยค่ะหรือผสมนมก็ได้แล้วก็ทาไปให้ทั่วเสร็จแล้วเราก็จะโรยนะคะงาดำงาขาวแบบนี้อบแล้วนะคะอบมาแล้วนะคะประมาณ15นาทีฟูมากฟูมากน้องฟูสุดไปค่ะไปเสิร์ฟแม่สามีกัน
คือยิ่งโอเวอร์พรูฟนี่คือความจงใจนะคะในความโอเวอร์พรูฟให้เขาแบบว่ามีรูปร่างบิดเบี้ยวนิดนึงเพราะว่าความนุ่มมันอยู่ตรงนี้แหละนี่นี่ค่ะสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นก็คือแบบนี้ความจงใจที่ให้โอเวอร์พรูฟนั่นเองอ่ะได้ยูมูชักโอเพนินไม่ได้หมูเซนpeynir vereyim. Güzel olmuş. Yok. Götür elde bir acık. O bize çay ya. Yak yak bu senin yak sana satıyor. O yanına birนาชุดเสื้อเซนมาค่ะเรามาดูความนุ่มของน้องกันนะคะ นี่คือความจงใจนะที่มีนาให้เขาโอเวอร์พรูฟแบบนี้เพราะว่ามีนาอยากให้ข้างในเขานุ่มๆสำหรับมือใหม่อะนะเนี่ยฉีกให้ดูแนวหน่อยก็นุ่มจ้ะแยมมาเลยค่ะแยมเนยหรือไม่ทานเฉยๆก็ได้เห็นไหมคะรูปร่างยังไม่สำคัญเอาความนุ่มความอร่อยไปก่อนค่ะรูปร่างเนี่ยมันฝึกกันได้นะคะส่วนตัวเนี้ยมีนาจงใจให้มันบานเบิกแบบนี้เพราะว่าสำหรับมือใหม่นั้นสูตรนี้ทำยังไงก็นุ่มค่ะถ้าทำตามสูตรนะจ๊ะนี่ค่ะไปแล้วค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้มีนาด้วยนะคะง่ายๆเลยค่ะแค่นี้เองพอเย็นตัวแล้วนะต้องหาภาชนะที่มีฝาปิดใส่เอาไว้นะคะไม่อย่างนั้นเขาโดนลมเขาจะแห้งนะจ๊ะ